ใส่เสื้อผ้ามันก็เหมือนการดีไซน์อะไรออกไปบางอย่างเพื่ออะไรบางอย่างมันคือแบบงานดีไซน์คืองานแบบแก้ปัญหาตอบโจทย์ต่างๆอะไรมากกว่าสื่อสารให้เข้าใจการแต่งตัวไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเองดูดีเนาะแต่ว่ามันส่งเสริมอินเนอร์ในใจส่งเสริมแบบ positive energy หรือว่าความมั่นใจกับแบบข้างนอกของเราที่มันออกมาจากข้างในอีกทีเครื่องแต่งกายเนี่ยคืออย่างแรกเลยที่ทำให้คุณแบบดีไซน์อะไรของตัวเองออกมาเพราะฉะนั้นแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องมือแรกเลยที่จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเองชื่อเคค่ะเป็น Creative Director ของแบรนด์ Rally Movement ค่ะชื่อปั๊มครับก็เป็น Creative ของ Rally แล้วก็โอเคเป็น Co-founder ครับเรายัง consider ตัวเองว่าเป็น first jobber อยู่นะ จริงๆนะตอนนั้นเราตีความ first jobber อยากให้สนุกขึ้นเนาะณวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าถ้าจะแต่งตัวไปทำงานเนี่ยยังต้องมีความแบบ formal จัดอยู่โทนสีในการใส่ที่ผู้หญิงจะใส่ไปทำงานก็ยังเป็นแบบขาวดำเทา navy ซึ่งเราเป็นคนสีสันเนาะเราก็ทำแบบสีชมพูสีฟ้าสีอะไรขึ้นมาพอถึงทุกวันนี้คำว่า first jobber ของเรารู้สึกว่าการแต่งตัวไปทำงาน open ขึ้นมากหลายๆออฟฟิศก็ไม่ได้ต้องแต่งตัวแบบ formal แล้วอะสามารถแบบใส่กางเกงยีนไปทำงานได้ใส่เสื้อยืดไปทำงานได้หรือแม้กระทั่งใส่สายเดี่ยวไปทำงานก็ยังได้เพราะฉะนั้น direction ของ Rally ทุกวันเนี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากจริงๆก็โตตามลูกค้าด้วยใช่แล้วก็ปรับตามแบบสภาพสังคมด้วยเหมือนกันวันนี้เราก็ไฮบริดขึ้นเราแอดสิ่งต่างๆที่เราสนใจมากขึ้นเพิ่มได้และในทางกลับกันเราก็เพิ่มฐานลูกค้าเราได้ที่วันแรกเราอาจจะโฟกัสแค่ first jobber การแต่งตัวไปทำงานแต่วันนี้นี่โอ้โหมัน flexible ขึ้นมากๆครับผมRally เริ่มตอนเรียนจบค่ะก็คือ Final Thesis Fashion Show จบปุ๊บวันรุ่งขึ้นเราก็คิดเลยว่าจะทำ Rally เค้กเป็นคนชวนปั๊มที่ถามว่าทำไมต้องเป็นเสื้อผ้าเพราะจริงๆเราชอบเสื้อผ้าที่สุดเพราะว่ามันคือ everyday use เนาะแล้วมันก็เปลี่ยนได้ทุกวันอะไรเงี้ยปั๊มก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับปั๊มอาจจะ strong ในเรื่องของการทำกราฟิกการทำ art direction มากก็เลยคิดว่าโอเคเราเอามาเมิร์จกันน่าจะคุยกันรู้เรื่องเราตกลงแน่นอนเพราะว่ารู้สึกว่าคือเป็นคนตกลงกับทุกอย่างอยู่แล้วเป็นคน say yes ไว้ก่อนเพราะรู้สึกว่าเชื่อด้วยว่าการแบบทำเยอะๆเดี๋ยวรู้เองว่าเวิร์กไม่เวิร์กเป็นเด็กยังไงใช่ไหมด้วยความที่เป็นลูกสาวคุณแม่ก็จะชอบแบบว่าซื้อเสื้อผ้ามาแต่งตัวให้เป็นลุคแล้วก็จะถ่ายรูปเอาไว้เป็นลุคเลยเหมือนลุคบุ๊กอะว่าวันนี้แต่งนี้วันนี้แต่งนี้จริงๆอินฟลูเอนซ์จากฝั่งที่บ้านเยอะในเรื่องแต่งตัวจะโดนสอนมาตลอดว่าต้องแต่งตัวให้แบบเหมือนแบบใส่ใจวันนี้มาโหมดแบบแคชชวลก็ต้องใส่ใจช่วงแบบม.ปลายอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่อินกับการซื้อแมกกาซีนมากๆมีกิจกรรมหนึ่งที่ชอบทำกับตัวเองคือมันจะมีหน้าที่รวมรันเวย์มีหลายๆแบรนด์ที่เขาได้คัดรูปนางแบบมาอย่างเงี้ยเราชอบแบบเหมือนปิดชื่อแบรนด์แล้วก็ทายกับตัวเองว่าเนี่ยคือแบรนด์อะไรเพราะฉะนั้นเราเหมือนจะซึมซับแบบคาแรคเตอร์ของความเป็นแบรนด์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองเอาความชอบของการแต่งตัวมาเบลนด์ดูว่าแบบถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราจะเข้าคณะอะไรได้บ้างแฟชั่นน่าจะได้ก็เลยไปลองติวดูค่ะพอทำไปแล้วก็รู้สึกว่ามันแฮปปี้ดีนะไปลองเวิร์กช็อปเซรามิกอะไรเงี้ยปรากฏชอบจริงๆมันเป็นวิธีการคิดค่อนข้างคล้ายกันแต่ว่าอันนี้มันโดนคอนเวิร์ตมาเป็นแบบ 3D จับต้องได้จริงเพราะจริงๆเป็นคนชอบสครับเจอร์ชอบทุกอย่างที่มันตามโจทย์ชอบสื่อสารชอบเข้าใจชอบทำความเข้าใจแล้วก็ชอบใช้ดีไซน์แก้ปัญหาอะไรเงี้ยความคอมมอนที่เราสองคนมีร่วมกันก็เลยจะเป็นความแบบ apply art เป็นอาร์ตที่สามารถ apply ได้สามารถขายได้ค่ะถึงแม้ว่าเราจะเรียนแฟชั่นปั๊มเรียนเซรามิกแต่ว่าหัวคิดถูกปลูกฝังมาใน direction เดียวกันเลยพอเข้าคณะเจอคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันแล้วก็มีความฟรีสไตล์สามารถทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันสนุกมากเลยค่ะมันเหมือนแบบทุกคนเป็นตัวของตัวเองมากแล้วก็แบบลองอะไรที่มันแบบบ้ามากๆอะไรเงี้ยเช่นการแมทชิ่ง
ชุดนิสิตกับแบบถุงเท้า Adidas แบบสูงขึ้นมามากๆกับใส่รองเท้าแบบว่าดูแบบเป็นเทรนด์ในช่วงนั้นๆมันมีความแปลกๆอยู่แต่ว่ามันแบบมันสนุกมากแบบสีผมคนนี้ทำสีเขียวคนนี้สีแดงคนนี้สีส้มแล้วก็แบบเดินด้วยกันแต่จริงๆฝั่งเราอะตอนมหาลัยก็เรียนแบบโดดเรียนอีกเน้นเล่นดนตรีเพราะนั้นก็แบบโอเคเรื่องแบบถ้าลิงก์กับการแต่งตัวมันก็จะแบบไปเป็นแบบทางดนตรีอุ๊ยตอนนั้นปั๊มผมยาวด้วยค่ะ เราเคยผมยาวอะชอบจอร์จแฮร์ริสันตอนที่ไปอยู่อินเดีย ก็เลยไว้ผมยาวบ้างแต่ไม่รอดเลย แต่ก็เป็นอย่างนี้ยครับ อยากทำอะไรทำลองหมด แต่จริงๆ ตอนเรียนแฟชั่นนะคะคืออาจารย์เนี่ยจะให้เราแบบค้นหาสไตล์ของตัวเองสักหนึ่งสไตล์คือเขาต้องการ definition ว่าแบบตัวเราเป็นสไตล์อะไรเพื่อที่การคิดงานอ่ะมันจะได้ lead ไปใน direction นั้นแบบเหมือนจะสอนง่ายกว่า ค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบไม่มีสไตล์ที่ชัดเจนขนาดนั้น แต่บอกว่าเค้กไม่ใช่ว่าไม่มีสไตล์ แต่เค้กเปลี่ยนสไตล์ เปลี่ยนสไตล์ตลอดแล้วอาจารย์น่ะจะต้องถามว่าแบบอ่ะปีนี้เป็นแนวไหน เป็นแนวไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่อยากทำอ่ะไม่อยากจะแบบว่าฟิกซ์ว่าตัวเองจะต้องแบบอ่ะเป็นคนสไตล์นี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆคณะเราอะทุกคนต้องเบสแบบงานสื่อสาร หมายถึงว่ามันคือพวกแบบกราฟิกโปรแกรมต่างๆ หรือถ่ายรูปอย่างเงี้ยจริงๆ ทุกคนต้องเรียนและจริงๆมันควรจะจบได้ด้วยตัวคุณเองทั้งหมด ด้วยงานที่โดนพรีเซนต์ออกไป ถ้าเป็นแบบที่เค้กเรียนมาสิ่งที่ต้องรู้นอกจากที่จะต้องเรียนนอกจากการออกแบบแล้วก็คือการทำมาร์เก็ตติ้งการทำบิสเนสสุดท้ายเราต้องทำตามโจทย์ลูกค้า เพราะฉะนั้นเราต้องฟังก์ชันอะไรขายอะไร สื่อสารอะไรให้ใคร อันนี้มันอยู่ในหัวตั้งแต่แรก นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดไปมันมีโจทย์ของมัน ที่ชัดเจนมากๆ คือขายของให้ได้หรือว่าก็ต้องมีคนซื้อของเราต้องเคลียร์กับตัวเองก่อนถ้าเราเคลียร์กับตัวเองไม่ได้ว่าของเราทำเพื่อใครไม่เข้าใจคำว่า rally มันเป็นการที่แบบฉันทำอะไรขึ้นมามันมีการตอบโต้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับฉันทำอะไรเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราคิดว่ามันเป็นชื่อที่เหมาะและสำคัญจริงๆแล้ว back to แบบ nature เดิมของพวกเราคือเพื่องานสื่อสารวันแรกที่คิด rally คืออะไรเขียนสวยอ่านง่ายเดินมา100 คนอ่านออกหมดไม่พูดชื่อแบรนด์ฉันผิดนี่คือคีย์ rally ต้อง flexibility ครับเรา fluid มากอันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรามาถึงปีที่ 6 ได้คิดว่าเราไหวตัวเราปรับตัวเป็นปลาเลยครับเรารู้ว่าตอนนี้ต้องทำอะไรแล้วเรารู้ว่าสิ่งที่เราเคยชินบางวันมันไม่รอดแล้วอะแล้วมันอาจจะเป็นผลเสียด้วยซ้ำก็เปลี่ยนเราแบบชิฟต์กันเร็วมากเราคิดว่าโลกยุคนี้ต้องการอะไรแบบนี้แต่ว่าแน่นอนว่าเราทำแบบนี้ได้เราต้องรู้จักตัวเองค่อนข้างแม่นก่อนในเรื่องของแบรนด์นั่นหมายความว่า DNA ของแบรนด์สไตล์target ต่างๆแม่นแต่พอเรื่องของ collection ของที่ต้องขาย strategy โอ้ fluid มากครับแบบ flexibility เปลี่ยนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับคีย์ของมันคือผมว่ามันคือตอนนี้เราชอบอะไรแล้วเราทำอะไรเราไปสุดทางในมุมที่เราชอบในมุมที่เราอินด้วยซอสที่เรามีไปแค่นั้นจริงๆเราตั้งใจด้วยนะว่าเราจะเซตอัพเทรนด์ขึ้นมาในมุมของเราแต่มันต้องไม่เซเรียลนะเราก็ต้องมั่นใจในเนื้องานเราประมาณนึงถ้าเราใส่เต็มกับมันแล้วแน่นอนมีคนเก็ตแน่นอนครับถ้าเราทำการบ้านดีพอเพราะว่า day one เราเริ่มจากแบบนั้นค่ะ day one เราเริ่มจากความสนุกในการทำงานซึ่งเรารู้สึกว่าตราบใดที่เรายังสนุกอยู่อะลูกค้าสัมผัสได้แล้วก็สนุกไปกับเราแน่นอนเราต้องเคลียร์กับตัวเราเองให้ได้ก่อนว่าตอนนี้จะไป direction ไหนชอบอะไรอินอะไรแค่นี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคุยกันทุกวันตลอดเวลาเพราะเราอยู่ด้วยกันเราอัปเดตกันตลอดเวลาเขาอาจจะยังไม่ชอบเหมือนเราแต่ว่าเราสามารถทำให้เขาชอบได้ใช่สื่อสารได้ผ่านความมั่นใจผ่านความรู้สึกที่ว่า represent ออกไปให้เขารู้สึกสนุกอยากลองอะไรใหม่ๆมันก็คือ experiment นะคะเสื้อรุ่นที่เป็น number one best seller ของเราเลยเป็นเชิ้ตที่มี RM ตรงกลางกระเป๋าอะค่ะตัวนั้นเนี่ยเราทำมาตั้งแต่5 ปีแล้วอะทุกวันนี้ยังเป็นเบสเซลเลอร์อยู่ซึ่งถามว่าใน day one มันเป็นเลยตั้งแต่แรกใหม่ๆคือใช้เวลาในการย่อยในการตกตะกอนมา2 ปีได้แต่ผมว่าข้อดีคือเรากล้าท
ก็อาจจะด้วยความมั่นใจแปลกๆหรืออะไรอย่าง มั่น นั้น ใจในโลโก้ อะไรอย่างนั้นนะครับต้องมีคนชอบแล้วก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบ ต้องมีคนเก็ตแล้วก็มีคนไม่เก็ตแน่นอนว่าของที่อยู่รอดมันก็คือของที่ควรให้ความยอมรับ ผมว่าของที่ผมชอบสุดๆอะไปไม่รอดเยอะมากเลย ความต้องการของตลาดกับความต้องการกับตัวเราบางทีมันอาจจะสวนทางกันบ้าง แต่เราก็ต้องทำตามแพชชั่นเราเหมือนกัน เช่นคอลเลกชันเนี้ยบางทีเรารู้เลยนะว่าออกมาจะไม่ได้ปังมาก แต่ว่าเราชอบสุดท้ายแล้วเราก็เลือกที่จะทำอยู่ดี เพราะว่า at the end ถ้ากระแสตอบรับอาจจะไม่ดีอะแต่เรามองย้อนกลับไปเราแบบ proud กับสิ่งที่เราทำไปอะเราคิดว่าเราก็โอเคเรา accept ได้ ความฟินของเราอะมันจบตั้งแต่ตอนที่ผลงานออกมาแล้วเราชอบแล้ว ใช่ อันนี้สำคัญ ส่วน มากๆ คนจะชอบหรือไม่ชอบอันนั้นคือโบนัสเลย อย่างแคมเปญที่เราชอบที่สุดคงเป็นที่เราไปถ่ายที่นิวยอร์กเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ตอนแบบแบรนด์เพิ่งเริ่มเลย ตอนนั้นคือในวันแรก ๆ ที่เราเริ่มแบรนด์อะเสื้อผ้าเราแทบจะไม่ได้กำไรเลยเพราะว่าเราเอาเงินไปทำตรงนั้นหมดเลย เราแบบมีไอเทมน้อยมากแล้วก็สต็อกน้อยมาก มันคือนิวยอร์กเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ตอนนั้นคือมีกันอยู่ 2 คนขนเสื้อผ้าไปติดต่อนางแบบอะไร นางแบบ ล้วตอนนั้น 3 ซ่า คน มากไม่รู้คิดอะไร 3 คน แล้วก็ถ่ายเอง เราเป็นสไตลิสต์เป็นช่างแต่งหน้าเป็นช่างทำผม ให้นางแบบ 3 คนปั๊มเป็นช่างภาพเป็นคนถ่ายทำกราฟิก แล้วก็วิ่งกันอยู่อย่างนั้นนะเปลี่ยนชุดให้นางแบบ แล้วก็ถ่ายเลือกโล คือ เคชั่น รูป แบบ ที่ ทุก คน อย่า แบ ง บแคปเจอร์มาเยอะมากๆในหน้าจอมือถือแล้วเอามาซื้อตอนนั้นน่ะปั๊มถ่ายเค้กอ่ะยังอยู่ในห้องน้ำผับเพื่อแต่งตัวให้นางแบบอยู่เลยอะ คือมันทำเองหมดเลย เพราะว่าบัดเจ็ตมันไม่ได้ละมันต้องทำเองอ่ะแต่แน่นอนว่าสนุกและพอทำกันเป็น และความสนุกคือมันได้เจอคนใหม่มากขึ้น ผมแวลูเรื่องที่ว่าผมอยากไปเจออะไรที่มันแบบออกจากคอมฟอร์ตโซนตัวเองให้ได้มากที่สุด ทุกครั้งที่เราเจอ energy ใหม่ เจอคนแบบใหม่ เจอสถานที่แบบใหม่ อันเนี้ยคือคีย์ของแรลลี่เลย ที่ทำให้เราอะเราไม่รู้เวิร์กไม่เวิร์กนะ แต่จุดไฟเรา2 คนติดตลอด ในเรื่องของการทำงานหลังบ้าน เพราะว่าเราจะได้แรงจากคนอื่น เราจะได้สกิลเซ็ตจากคนอื่น เราจะได้ไปเห็นอย่างอื่น แล้วเราจะได้เฟรมเวิร์กแบบใหม่ เรื่องนี้คือเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเลยทำให้ย้อนกลับมาตอบคำถามแรกๆว่าทำไมแรลลี่ถึง flexible ได้มากๆ เป็นเพราะว่าเราพยายามจะไปเห็นให้ได้เยอะที่สุด ลองอะไรที่ไม่เคยลองให้ได้มากที่สุด เราแวลูเรื่องพวกนี้มากๆ ตอนที่เราไปถ่ายที่นิวยอร์กครั้งนั้นเราเจอคุณแจ็คคาร์ลสันนะคะที่เป็นใช่ แจ็คคาร์ลสัน Ring Baser เป็นคนเดียวที่ผมเก็บนามบัตรไว้ในกระเป๋าตังค์ทุกวันเนี่ยคือไอดอลทางด้านการทำงานเลยนะ ด้วยความที่สไตล์เราต่างกันในตอนแรก เราคิดว่าจะทำยังไงให้แบรนด์ไม่ดูแบบงงๆ เราเลยต้องเซตอัพผู้หญิงขึ้นมา1 คน ที่เราคิดว่าจะเป็นผู้หญิงแรลลี่ที่เราจะมองเห็นภาพผู้หญิงคนนี้ร่วมกัน แต่อันนี้เป็น story behind นะ เวลาเราทำงานหลังบ้านเราจะนึกถึงเรื่องนี้แล้วกัน ซึ่งจริงๆมันคือ Bond's Girl Bond's Girl คือ ผู้หญิงของ ผู้หญิงในเรื่อง James James Bond Bond ทุกภาพมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะให้แบบคาแรคเตอร์ที่แบบคล้ายๆเดิมอยู่ตลอดเวลา คือผู้หญิงแบบเท่ฉลาด แล้วก็ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นใจ มันเป็นคาแรคเตอร์ที่เรา เป็นคาแรค คุ เต ย อร์ข กั อน ง แล้วมั ผู้ น หญิ แบ ง บ ยุคใหม่นะจริงๆแล้วอะ ใช่ แต่ว่าจริงๆมันคลาสสิกมากๆ และทุกคนแต่งตัวสวยหมดอะ แต่ energy และคาแรคเตอร์เป็นแบบผู้หญิง แต่สำคัญ ยุ คืออะไร ใหม่ เจมส์บอนด์มาเป็น 10 ปีแล้ว คนนี้มันทวิสต์มาได้เรื่อยๆ อัดแอปมาได้เรื่อยๆ อันนี้เป็น DNA ที่เราพูดกันเวลาเราทำงาน ว่าเฮ้ยมันลิงก์กับมาอันนี้หรือเปล่า ถ้าย้อนกลับไปเรื่องสไตล์เมื่อกี้ คือในมุมปั๊มอะโอเคแน่นอนชอบคลาสสิกเมนส์แวร์แต่ต้องมีทวิสต์ต้องทวิสต์ห้ามแต่งตามหนังสือ ห้ามแต่งตามนั้นขอเป็นกลิ่นตัวเองหน่อย แหกกฎนิดๆซึ่งบางวันมันจะมีแหกโค้งบางวันเปรี้ยวบางวันได้คือแน่นอนว่าเรื่องนี้ยังเกิดอยู่ตลอดเวลาบางทีเวลาเราจะคุยกันเอางี้เลยเหรอเอาเหรอ แปลกไหม แปลกไหมเราบอกแปลกไปอะแต่แบบมันก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีความแบบ บางวันมันจะมีวันที่เราอะรู้นะว่าแบบถุงเท้าอันเนี้ยโคตรไม่เข้าเลย แต่อยากใส่มากก็ใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วปั๊มก็จะแบบมันไม่ค่อยเข้านะแต่เราแบบ
ก็วันนี้อยากใส่อะ ผม ถึง ว่า จะ มัน รู้ว่ามันไม่เข้า มันก็จะสนุก อยาใส่ แบบ เพราะว่าแน่นอนว่าเราต้องการแบบแต่งหรืออะไรออกมาเป็นลายเซ็นพวกเรา มันก็จะมีวันที่แบบ พลังพลาด พังพลาดหรือบางวันเราก็จะชอบมากเลยที่เราได้ทำอย่างนี้ย คือคุณพ่อเราจะบอกว่าเราอยากทำอะไรทำเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะอยู่กับเราจนวันสุดท้ายก็คือตัวเราเองไม่ใช่ตัวเขา เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะซัพพอร์ตในสิ่งที่เราอยากทำซึ่งการที่เราได้ลองผิดลองถูกได้ลองอะไรเยอะๆมาทำให้เราค้นพบว่าเราชอบอะไรกันแน่ค่ะ เทคนิคก็คือลองเยอะๆลองสกิลใหม่ๆไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดซึ่งมันก็มีบ้างที่เราไม่ชอบกันเลย ลองครับมันคือผมว่ามันคือแบบคีย์เลยแล้วก็ในทางกลับกันเวลามันจะเวิร์กไม่เวิร์กเนี่ยมันคือเจ็บเยอะด้วย คือโอเคลองมาแล้วมันไม่เวิร์กมันเลยทำให้เรารู้ว่าประตูฝั่งนี้เราปิดไปได้เลย ถ้าลองไม่เยอะไม่รู้จะลองยังไงเหรอก็คงต้องเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ไม่เคยอยู่ ผมแวะด้วยสิ่งนี้มากในเมื่อเปลี่ยนที่เปลี่ยนคนเปลี่ยน environment แน่นอนว่าเราจะได้รับแฟกเตอร์อื่นวิ่งเข้ามาบางทีเราต้องคิดให้ได้ 100% ก่อนเราทำแต่บางทีมันคิดได้แค่ 60% เราเริ่มเลยเดี๋ยวเราไปหาอีก 40 ต่ออย่าคิดว่ายังไม่พร้อมอย่าคิดว่ามันมีวิธีของมันอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าต้องลองก่อน แต่ทัศนคติที่มีต่อการลองค่ะคือต้องทำใจก่อนนะว่าลองแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เวิร์กสมมติทำ10 อย่างอาจจะเวิร์ก1 อย่างหรืออาจจะยังไม่เวิร์กเลยซึ่งมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยเรารู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราจะเจอถ้าเราทำมันเยอะมากพอแล้วมันถูกทัมมิ่งมันถูกหลาย ๆ อย่างคอลเลกชันของแวลลี่อย่างเงี้ยที่แบบ10 อย่างรอด2 อย่าง2 อย่างนั้นบิวต่ออ้าวฮีโร่เลยอ้าวกลายเป็น2 ชิ้นนี้เลี้ยงทั้งบริษัทเลยมันไม่ได้หมายความว่าคอลเลกชันนั้นมันเฟลเลยนะในทางกับการผมเรียกว่ามันสักเซสด้วยนะทุกคนมีทัมมิ่งเป็นของตัวเองวันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันของเราในตอนนี้แต่ถ้าเราคิดทำต่อไปเรื่อย ๆ มันก็จะมีทัมมิ่งของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นแบบนั้นบางวันบางช่วงก็ไม่ใช่ช่วงที่เราแบบจอยเลยเราก็แค่เรียนรู้ไปแล้วก็ทำไปเดี๋ยวมันก็มีวันที่เป็นวันของเราอะค่ะสไตล์ที่ดีคือต้องใส่ใจ ผมรู้สึกว่าแน่นอนเรา2 คนชอบแต่งตัวเรียนออกแบบเครื่องแต่งกายเนี่ยคืออย่างแรกเลยที่ทำให้คุณแบบดีไซน์อะไรของตัวเองออกมาเพราะฉะนั้นแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องมือแรกเลยที่จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเองหรือแก้ปัญหาแก้จุดบอดตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจงแวลูสิ่งนี้มากๆสไตล์ที่ดีคือสไตล์ของตัวเองก็คือเราคิดว่าเราควร respect ความเป็นตัวเองถ้าสุดท้ายเราแต่งตัวออกมาแล้วเราชอบแบบเนี้ยแต่คนอื่นเขามองว่าแบบมันไม่สวยหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเรารู้สึกมั่นใจอันนั้นเรารู้สึกว่ามันคือจบแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการแต่งตัวไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเองดูดีเนาะแต่ว่ามันส่งเสริมอินเนอร์ในใจส่งเสริมแบบ positive energy หรือว่าความมั่นใจที่เราจะไปทำอะไรต่างๆได้ถ้าเรามีความมั่นใจกับแบบข้างนอกของเราที่มันออกมาจากข้างในอีกทีเราชอบสะสมแบบแจ็คเก็ตแล้วก็ของที่มันมีแบบความแปลกๆนิดนึงอย่างเสื้อตัวนี้ที่ใส่มาค่ะถ้าสังเกตตรงกระดุมมันก็จะเป็นแบบวาล์วน้ำก๊อกแล้วก็แบบอย่างรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นปักเป็นแบบลายสลิปเปอร์เป็นอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนชอบดีเทลกิมมิคอะไรอย่างนี้มากๆที่มันแหกมานิดนึงส่วนใหญ่ของทุกชิ้นของเรามันจะต้องมีอะไรที่แบบใส่ความเป็นแบบตัวเราได้มันจะต้องแบบสนุกนิดๆกวนๆอย่างรองเท้าเนี่ยเป็นคู่เนี้ยชอบมากแบรนด์เดียวกันอย่างเนี้ยจริงๆมันคือแบบ screw you มันเป็นแบบกวนๆรู้แค่ตัวเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจะชอบอะไรอย่างนี้ชอบของที่ผ่านการดีไซน์มาชอบของที่ผ่านความคิดมาเรารู้ว่าสิ่งนี้เราทำเนี่ยดีต่อใจตัวเองแล้วโอเคพอแล้วเราต้องเข้าใจเข้าใจเราว่าเนี่ยคือคีย์นะถ้าสมมติว่าเราใส่ใจตั้งแต่ตอนเลือกซื้ออะค่ะถึงเวลาเราจะมาแต่งอะไรอะสุดท้ายมันจะออกมาดีถ้าเราใส่ใจตั้งแต่ตอนที่ซื้อมันมาเลยอะเท่ากับว่าของที่มีอยู่ในบ้านเราจะเป็นของที่ทุกอย่างผ่านความคิดความตั้งใจมาหมดไม่ว่าเราจะหยิบอะไรออกมามันก็จะแบบดูเป็นตัวเราให้ลองแมทเสื้อผ้าได้ครับได้ครับเสื้อผ้าที่ร้านดูได้เลย
วันนี้แมทช์ครับของไอเทมของ Decorum ครับผม โจทย์คือให้เอาไอเทมของ Rally มาผสมครับ ซึ่งนี้ก็เป็นเสื้อโพโลของ Rally จริงๆ เป็นของผู้หญิงนะครับผม แล้วก็เป็นคอลเลกชันใหม่ เป็น new collection ก็เลยคิดว่ามัน perfect match ครับ เพราะว่าสีนี้มันคือ ivory แล้วมันก็แมทช์กับแจ็คเก็ตของ Casa del Sato ครับผม ซึ่งเป็นลายแกรนเช็คแล้วก็มีแบบแซมสีโอลิฟกรีนนิดๆมันก็เลยแบบโอเคลุคข้างบนมันดูแบบวินเทจดีอะไรเงี้ยครับกับกางเกงของตัวเองอยู่แล้ว ก็คิดว่าลุคนี้ก็ไปได้ทุกที่ดีครับ ตั้งแต่แบบ day to night อ๋อแล้วก็มีแว่นครับแว่นนี่เกิร์พาดครับเป็นลายแบบมี texture มีลายประมาณนี้ครับผม ส่วนของเค้กลุคก็จะคอนทราสต์กันนิดนึงค่ะ เป็น เหมือน ลุค ไม่ได้มาด้วยกัน เหมือนไม่ได้มาด้วยกันแต่ก็ไปกันได้ ไปกันได้ครับ ในสี ไปกันได้ มีความแคชชวลด้วยเสื้อจากโบดี้ค่ะ แล้วก็กางเกงก็โบดี้เหมือนกัน total look เลย เพราะว่าอยากให้มีความดูคราฟต์ขึ้นมา ซึ่งแบรนด์นี้เขาก็จะเด่นในเรื่องของแบบงานแพชงานคราฟต์อยู่แล้วค่ะเคก็เอามา mix กับเสื้อของแรลลี่ที่เป็นนิดข้างในเป็นลายสไตรป์มันก็จะมีความคลาสสิกแต่ว่าเราคลุมด้วยสีม่วงเข้าไปตัดกับรองเท้าสีเขียวที่เอามาเนี่ยก็จะทำให้ลุคดูสนุกขึ้นค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าที่เอามาอันนี้เป็นของทอมบราวน์